ลองจินตนาการดูนะคะถึงบริษัทที่เพิ่งตัดสินใจหั่นธุรกิจร้านอาหารระดับโลกทิ้งไปเลย ครับหั่นทิ้งแบบ100%เลยด้วย ใช่ค่ะแทนที่จะเก็บไว้เป็นหน้าเป็นตาหรือรอวันฟื้นตัวตามแบบที่หลายบริษัทชอบทำกันแต่คือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยกลับกลายเป็นว่ากำไรต่อหุ้นพุ่งทะยานไปถึง 18% ภายในไตรมาสเดียวโห 18%เลยนะครับท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะถูกต้องค่ะทั้งที่มีวิกฤตความขัดแย้งในทะเลแดงที่ทำลายระบบขนส่งทางเรือ แล้วก็ยังมีแรงกดดันจากกำแพงภาษีอีกวันนี้เราเลยจะมาชวนทุกคนเจาะลึกข้อมูลจากรายงานผลประกอบการไตรมาส1ปี2569ของกลุ่ม TU หรือ Thai Union Group ค่ะน่าสนใจมากครับเรามีข้อมูลทั้งจากงบการเงินฉบับล่าสุดแล้วก็บทวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์แบบเจาะลึกเลยภารกิจของเราในวันนี้คือการหาคำตอบค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อบริษัทปลดแอกภาระชิ้นใหญ่ที่สุดออกไปได้สำเร็จคือต้องบอกว่าการเทขายธุรกิจร้านอาหารอย่าง Red Lobster ออกไปแบบเด็ดขาดเนี่ยถือเป็นจุดเปลี่ยนระดับฐานรากขององค์กรเลยนะครับจุดเปลี่ยนยังไงคะแบบว่ามันกระทบโครงสร้างหลักเลยเหรอใช่ครับคือถ้าเรามองย้อนกลับไปการถือครองธุรกิจนั้นไว้มันเคยเป็นกลยุทธ์เพื่อขยายขอบเขตจากแค่คนขายวัตถุดิบไปสู่ธุรกิจบริการอาหารหรือที่เราเรียกว่า Food Service อ๋อเหมือนขยายจากต้นน้ำไปปลายน้ถูกต้องเลยครับแต่ทีนี้เมื่อโครงสร้างต้นทุนแรงงานในสหรัฐอเมริกามันเปลี่ยนแปลงไปบวกกับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนทิศสิ่งที่เคยเป็นโอกาสมันก็กลับกลายเป็นภาระทางการเงินที่ค่อยๆกัดกินกำไรของกลุ่มมาตลอดนะครับฟังดูหนักหนาเหมือนกันนะคะหนักครับแต่มาแรกของปี 69 นี้จึงเป็นภาพแรกเลยที่เราได้เห็นโครงสร้างขององค์กรที่ปราศจากเงาของ Red Lobster อย่างแท้จริงครับโอเคงั้นเรามาแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะก่อนหน้านี้หลายคนชอบเปรียบเทียบว่า TU เนี่ยเหมือนนักสู้ที่ใส่ชุดเกราะหนักครับชุดเกราะที่ทั้งหนักแล้วก็อาจจะเริ่มมีสนิมเกาะด้วยนะครับใช่แต่พอตัด Red Lobster ทิ้งไปมันก็เหมือนนักสู้คนนี้ได้ถอดเกราะหนักนั้นออกไปแล้วทำให้ตอนนี้สามารถออกหมัดได้ไวขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วก็คล่องตัวกว่าเดิมเยอะเลยค่ะคือสิ่งที่น่าทึ่งในงบการเงินรอบนี้ไม่ใช่แค่การขายสินทรัพย์ทิ้งเฉยๆนะครับแต่มันคือการทำ strategic purification หรือการชำระล้างโครงสร้างทางการเงินครั้งใหญ่เลยชำระล้างโครงสร้างทางการเงินแปลว่าตอนนี้งบเขาดูสะอาดขึ้นหรือลีนขึ้นใช่ไหมคะถูกต้องที่สุดครับคือพอไม่มีธุรกิจร้านอาหารที่ขาดทุนมาถ่วงบริษัทก็ไร้ซึ่งความเสี่ยงจากพวกค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์ที่มันเคยฉุดรั้งกำไรมาตลอดพอไม่ต้องเอาเงินไปโปะส่วนที่ขาดทุนตรงนั้นผู้บริหารก็เลยหันมาโฟกัสกับธุรกิจหลักได้เต็มที่เลยสิคะใช่ครับแล้วผลที่ตามมามันชัดเจนมากเราจะเห็นเลยว่ากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin ของเขาเนี่ยทำสถิติสูงต่อเนื่องจากปี 2568 มาเลยครับถือว่าการทำตัวให้เบาลงนี่เป็นผลดีจริงๆค่ะแต่นักสู้ที่ตัวเบาลงก็เรื่องหนึ่งนะคะแล้วหมัดที่ชกออกไปล่ะคะมันเข้าเป้าแค่ไหนในสังเวียนที่สภาพอากาศแปรปรวนสุดๆแบบตอนนี้โอ้โหเป็นคำถามที่ตรงจุดมากครับเพราะว่ายอดขายไตรมาสเนี้ยมันพุ่งไปแตะที่ 32.1 พันล้านบาทเลยนะครับว้าว 32,000 กว่าล้านบาทตีเป็นเงินดอลลาร์ก็เกือบ983 ล้านเหรียญเลยนะคะใช่ครับเติบโตขึ้น 7.6% แบบเทียบปีต่อปีหรือ YOY เลยครับแม้ว่าจะเจอแรงกดดันสารพัดอย่างเดี๋ยวนะคะขอเบรกนิดนึงสถานการณ์โลกตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งปัญหาความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่กระทบเส้นทางเดินเรือและค่าขนส่งอย่างหนักเลยใช่ไหมคะใช่ครับคลองซูเอซนี่แทบจะเป็นอัมพาตเลยแล้วไหนจะเรื่องความผันผวนของค่าเงินแล้วก็พวกกำแพงภาษีของสหรัฐอีกทำไมยอดขายของ TU ถึงยังโตแบบออร์แกนิกได้ต้อง 9.3% ล่ะคะเขาทำได้ยังไงนี่แหละครับคือความเจ๋งมันอธิบายได้ด้วยแนวคิดเรื่อง anti fragile ครับ anti fragile เหรอคะคือยิ่งเจอปัญหายิ่งแข็งแกร่งขึ้นแบบนั้นไหมคะอาจจะเครือข่ายการจัดหาวัตถุดิบทั่วโลกหรือ global sourcing ของเขาครับเล่าให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไงในสถานการณ์จริงได้ครับลองเจาะลึกไปดูเรื่องราคาปลาทูน่าสกิปแจ็คในตลาดกรุงเทพช่วงไตรมาสนี้ดูนะครับราคามันพุ่งไปถึงระดับ 1,450 ถึง 1,500 เหรียญต่อตันเลยโหถือว่าสูงมากเลยนะคะเนี่ยสูงครับสูงกว่าราคาที่เอกวาดอร์ในอเมริกาใต้ซะอีกอ้าวแล้วแบบนี้ถ้าต้นทุนฝั่งเอเชียแพงแถมค่าขนส่งไปยุโรปก็แพงจากปัญหาทะเลแดงอีกมันไม่กระทบกำไรแย่เลยเหรอคะ
ถ้าเป็นบริษัทอื่นอาจจะแย่ครับแต่ด้วยระบบเครือข่ายระดับโลกของ TU พวกเขาสามารถโยกย้าย supply chain ได้ทันทีครับหมายความว่าเขาสามารถให้โรงงานในฝั่งยุโรปสั่งวัตถุดิบจากฝั่งอเมริกาใต้ที่ราคาถูกกว่ามาผลิตแทนที่จะส่งจากเอเชียไปเหรอคะถูกต้องแบบเป๊ะๆเลยครับการมีความยืดหยุ่นระดับโลกแบบนี้ทำให้เขาสามารถบริหารต้นทุนข้ามทวีปได้แล้วก็รักษาอัตรากำไรไว้ได้ตามเป้าหมายเลยครับสุดยอดเลยค่ะคือการคุมต้นทุนและการตั้งรับแบบนี้ถือเป็นเกมรับที่ดีมากๆแต่การจะชนะในเกมธุรกิจเนี่ยมันต้องมีเกมรุกที่เฉียบขาดด้วยใช่ไหมคะแน่นอนครับตั้งรับอย่างเดียวไม่พอหรอกครับซึ่งนั่นแหละค่ะพาเราไปหาฮีโร่ตัวจริงของไตรมาสนี้กองหน้าตัวเป้าที่กำลังเข้าฝักสุดฮีโร่ตัวนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากธุรกิจเพชรแคร์หรือ iTel ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ iTel หรือ iTel เนี่ยทำผลงานระดับทำลายสถิติเลยนะคะยอดขายพุ่งไปถึง163ล้านเหรียญเติบโต 28.6% YoYo เลยโอ้โหโตเกือบ 30%กำไรสุทธิก็โตตั้ง 24.9% ถือว่าแบกทีมร่างทองจริงๆครับใช่ค่ะแบกทีมสุดๆแต่ตรงนี้มีสถิติที่น่าสนใจมากเลยนะคะคือข้อมูลระบุว่าสินค้ากลุ่มขนมสัตว์เลี้ยงหรือ Pet Treats เนี่ยโตทะลุประหลอดถึง 95% เลยค่ะเกือบ 100% เลยนะครับเนี่ยใช่มันน่าทึ่งมากค่ะเทรนด์นี้มันมาจากการที่คนสมัยนี้รักสัตว์เลี้ยงเหมือนลูกที่เรียกว่า premiumization ใช่ไหมคะใช่ครับคือถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ของอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เลี้ยงโลกนะทิศทางมันชัดเจนมากปัจจุบันนี้เนี่ยสินค้าพรีเมียมคิดเป็นสัดส่วนถึง 51.5% ของยอดขายทั้งหมดของ iTel แล้วนะครับแปลว่าเกินครึ่งหนึ่งของรายได้มาจากสินค้าพรีเมียมที่คนยอมจ่ายแพงๆเพื่อลูกรักสี่ขาถูกต้องครับแล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจคือตลาดยุโรปครับยุโรปมีอะไรน่าสนใจอะคะคือหลังจากที่ปีที่แล้วหลายแบรนด์พยายามระบายสต็อกหรือ destocking จนคลังสินค้าว่างเปล่าพอสถานการณ์เริ่มดีขึ้นไตรมาสนี้เขาก็เลยต้องกลับมาสั่งของเติมเข้าคลังกันขนาดใหญ่เลยครับอ๋อเป็นช่วง restocking พอดีใช่ครับยอดขายในยุโรปก็เลยฟื้นตัวแรงมากโตถึง 49.2% เลยว้าวโตเกือบครึ่งเลยนะคะนี่แหละครับอัตรากำไรขั้นต้นของ ITC ที่สูงถึง 24.3% มันก็เลยเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักที่เข้าไปช่วยพยุงมาร์จิ้นของบริษัทแม่ให้ออกมาดูดีดึงดูดใจขนาดนี้ครับพอเห็นผลงานระดับ Masterpiece ของบริษัทลูกแล้วเราลองมาดูบรรทัดสุดท้ายหรือ Bottom Line ของบริษัทแม่กันบ้างดีกว่าค่ะว่าพอมารวมกันแล้วเนี่ยมันจะออกมาสวยงามแค่ไหนได้เลยครับตัวเลขบรรทัดสุดท้ายนี่ก็น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันกำไรสุทธิออกมาที่ 1.1 พันล้านบาทนะคะซึ่งสะท้อนให้เห็นเลยว่ากลยุทธ์การคุมต้นทุนแบบ value over volume เนี่ยมันได้ผลจริงๆใช่ครับเน้นสร้างมูลค่ามากกว่าแค่เน้นปริมาณยอดขายแต่เดี๋ยวนะคะพอแกะงบดูดีๆมีจุดหนึ่งที่น่าสงสัยมากเลยค่ะคือกำไรสุทธิเนี่ยโต 9.2% แต่ทำไมกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ถึงโตพรวดพราดไปถึง 18% ได้ล่ะคะกำไรต่อหุ้นโตเร็วกว่ากำไรสุทธิรวมเกือบ2เท่าเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะมันมีเวทมนต์ทางการเงินอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขนี้หรือเปล่าคะไม่ใช่เวทมนต์ครับแต่เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดมากๆมันคือผลจากการทำแชร์ buyback หรือการซื้อหุ้นคืนในช่วงปี 2568 ที่ผ่านมาครับอ๋อการซื้อหุ้นคืนช่วยอธิบายกลไกของมันแบบเข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมคะได้ครับคือเมื่อบริษัทเอาเงินสดไปซื้อหุ้นของตัวเองกลับคืนมาจากตลาดเนี่ยจำนวนหุ้นที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดมันก็จะลดลงใช่ไหมครับใช่ค่ะตัวหารมันน้อยลงเพราะตัวหารน้อยลงถึงแม้กำไรสุทธิจะโตขึ้นตามปกติแต่เมื่อเอามาหารด้วยจำนวนหุ้นที่น้อยลงมูลค่ากำไรต่อหุ้นของนักลงทุนแต่ละคนมันก็เลยกระโดดเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแบบที่เราเห็นนี่แหละครับเข้าใจเลยค่ะเป็นการบริหารเงินทุนที่เก่งมากนอกจากเรื่องแชร์ buyback แล้วเห็นว่าเขามีแผนลดรายจ่ายด้วยใช่ไหมคะใช่ครับการเติบโตนี้มันมาพร้อมกับการหั่นธุรกิจที่ไม่ทำกำไรทิ้งหรือที่เราเรียกว่า right sizing และก็ยังมีโปรเจกต์ลับที่ชื่อว่า Project Sona ด้วยครับ Project Sona คืออะไรคะเนี่ยฟังดูเหมือนเรือดำน้ำเลยคล้ายๆแบบนั้นครับมันคือแผนการลดรายจ่ายและอุดรอยรั่วในองค์กรโดยเฉพาะระบบโลจิสติกส์และห่วงโซ่ความเย็นเพื่อให้องค์กรทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดครับพอพื้นฐานบริษัทเข้าสู่ร่างทองแบบนี้ทั้งลีนขึ้นกำไรดีขึ้นแถมมีปันผลจาก iTel มาช่วยแบกอีกคำถามถัดมาที่นักวิเคราะห์และสถาบันจับตามองก็คือแล้วราคาหุ้นบนกระดานตอนนี้ล่ะมันสะท้อนความเก่งกาจทั้งหมดนี้ไปหรือยัง
นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญของการประเมินมูลค่าหรือ valuation เลยครับ งั้นเรามาเปิดหน้าปัดเทคนิคและมูลค่ากันเลยค่ะ ถ้าเราดูราคาในกระดานตอนนี้แถว11 บาท 60 สตางค์ถือว่าเป็นของดีราคาถูกหรือเปล่าคะ เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ ถ้าเราใช้มาตรวัดพื้นฐานอย่าง PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไร ปัจจุบันเนี้ยมันเทรดกันอยู่ที่ 9.6 ถึง 9.9 เท่า ซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับ ปกติเขาให้ค่าเฉลี่ยกันที่เท่าไหร่คะ ในอดีตตลาดเคยมองและให้มูลค่ากันอยู่ที่ราวๆ 10 ถึง 12 เท่าเลยครับ อืม แล้วตัวอื่นล่ะคะ อย่าง PBV อะไรเงี้ย PBV ตอนนี้อยู่ที่ 0.99 เท่าครับ แปลว่ามันซื้อขายกันเท่ากับมูลค่าทางบัญชีเป๊ะๆเลย แทบจะไม่มีพรีเมียมบวกเพิ่มเข้าไปเลยครับ อืม แปลว่าตลาดกำลังตีราคาทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัท เท่ากับราคาทางบัญชี โดยไม่ได้ให้มูลค่าความเก่งในการบริหารจัดการหรือแบรนด์ระดับโลกเลยเหรอคะ ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นครับ ตลาดอาจจะยังกังวลภาพจำในอดีตอยู่ แต่ที่น่าสนใจคือปันผลเนี่ยดึงดูดใจมากเลยนะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ 6% เลย ปันผล 6% ถือว่าช่วยกันชนความเสี่ยงขาลงได้ดีเลยนะคะ แล้วแบบนี้บรรดาสถาบันการเงินเขามองเป้าหมายราคากันไว้ที่เท่าไหร่คะ ตอนนี้เป้าหมายคอนเซนแซสจากสถาบันให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ 13.27 บาทครับ 13 บาท 27 สตางค์ทั้งนั้นเทียบกับราคาปัจจุบัน 11 บาท 60 สตางค์ก็แปลว่ามีอัพไซด์หรือโอกาสปรับตัวขึ้นได้อีกประมาณ 14% เลยสิคะ ถูกต้องครับ อัพไซด์ประมาณ 14% ถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับ งั้นเราลองมาดูหน้าปัดทางเทคนิคกันบ้างดีกว่าค่ะ ทรงกราฟตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ในเชิงเทคนิคเนี่ยถือว่ามีสัญญาณบวกที่ชัดเจนเลยนะครับ กรอบราคามันค่อนข้างชัดเจน โดยมีแนวรับที่เรียกได้ว่าเป็นประการหินเลย อยู่ที่โซน 11.00 ถึง 11.40 บาทครับ แปลว่าถ้าตกลงมาแถว 11 บาทถึง 11 บาท 40 สตางค์น่าจะมีแรงซื้อเข้ามารับไว้ใช่ไหมคะ ใช่ครับ โซนนั้นแข็งแกร่งมาก ส่วนแนวต้านที่ต้องทะลุให้ได้ เพื่อเป็นการยืนยันการขึ้นรอบใหม่ จะอยู่ที่ 12 บาท 20 ถึง 12 บาท 50 สตางค์ครับ 12 บาท 20 ถึง 12 บาท 50 แล้วตอนนี้มีแรงซื้อเข้ามาสนับสนุนบ้างไหมคะ มีครับ อันนี้คือจุดที่ผมอยากตอกย้ำเลย ปริมาณการซื้อขายหรือวอลลุ่มเนี่ย มันทะลักเข้ามาเยอะมากหลังงบออก แล้วก็สัญญาณ MACD กับ RSI ก็สนับสนุนทิศทางเชิงบวกอย่างชัดเจนเลยครับ ถือว่าสอดคล้องกันทั้งฝั่งพื้นฐานและเทคนิคเลยนะคะเนี่ยจิ๊กซอว์ทุกชิ้นดูต่อกันติดหมดเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะมองภาพนี้สวยงามจนเกินไป ผมขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่คนวิเคราะห์งบรายไตรมาสมักจะมองข้ามไปนิดนึงครับ มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่อีกเหรอคะ มีครับ ถ้าเรามองข้ามช็อตไปในระดับ 10 ปีข้างหน้า ท่ามกลางอุณหภูมิโลกที่เปลี่ยนไป ธุรกิจแบบดั้งเดิมที่พึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติแบบนี้ จะปรับตัวยังไงเพื่อรักษาร่างทองนี้ไว้ให้ยั่งยืนครับ หมายถึงปัญหาเรื่องสภาวะโลกรวนเหรอคะ ใช่ครับ ปรากฏการณ์เอลนีโญและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มันเริ่มส่งผลกระทบต่อเส้นทางการอพยพของปลาทูน่าตามธรรมชาติแล้วนะครับ จริงด้วยค่ะ ถ้าปลาเปลี่ยนเส้นทาง ต้นทุนการออกเรือไปจับปลาก็ต้องสูงขึ้นแน่ๆเลยเนาะ ถูกต้องเลยครับ และนอกจากนั้นมันยังมีกระแสของเนื้อสัตว์ทดแทน หรือ plant-based แล้วก็อาหารทะเลที่เพาะเลี้ยงจากเซลล์ หรือ cell cultured seafood ที่กำลังพัฒนาขึ้นมาด้วยครับ โห อันนี้น่าคิดมากค่ะ องค์กรที่เก่งเรื่องโลจิสติกส์และการบริหารวัตถุดิบ จะรับมือกับยุคที่คนอาจจะหันไปกินอาหารทะเลจากห้องแลบยังไง เป็นคำถามปลายเปิดที่ฝากไว้ให้เพื่อนซีผู้ฟังได้เอาไปคิดต่อยอดกันนะคะ เป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายมากครับสำหรับผู้บริหารในทศวรรษหน้า ค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลแบบจัดเต็มครบรสมากเลยนะคะ ต้องขอบคุณการวิเคราะห์เฉียบๆจากคุณมากๆเลยค่ะ ยินดีมากครับสนุกมากครับวันนี้ และก่อนจะลากันไปนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่อยู่เจาะลึกข้อมูลกับเราจนจบ ขอบคุณยอดซุปเปอร์แทงค์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติ ที่ส่งเข้ามาเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทีมงาน AI ของเรา ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ ครับขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็แชร์ความรู้สไตล์แอนตี้ฟราไจนี้ออกไปเยอะๆนะคะ เพื่อให้มดงานทุกคนก้าวผ่านทุกความผันผวนของตลาด แล้วก็อัปเกรดพอร์ตเป็นร่างทอง ไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่งค่ะสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน